หลังจากกลับแต่ทำบุญพี่น้องเขาสวนกระโพดลมอุ้ยเนาะรูตูบน้อยนะจนว่าไปคนละขีดนะไปคนละขีดละทางตูบน้อยเขาก็ได้ปลูกข้าวโพดเพิ่มเมื่อคืนนี้ปลูกได้น้อยนึงได้เครื่องไฮนี่มาปลูกไม้เอาเครื่องสวนบาดนี้ยกหน่อยได้สิ
กมากเลยทุกคนแห้งโผดแห้งโพแล้วฟังนะเบิ่งคือฝนสิตกนี่เนาะพี่น้องทางนั้นนะเนาะโอเคพี่น้องเฮาก็สิได้เก็บภาพเพียงสมีสก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิไปตักอันนั้นก่อนอันนี้คือเมล็ดข้าวโพดอย่าหวานด้วยลมสีทางไปนะเอาออกเลยสิไปตักเอาฝุ่นก่อนขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะเดี๋ยวสิริใบมันอยู่มาเอิญก่อนมันแห้งก่อนมันบ่ลม
แดดบ่แห้งนะไลท์ดีอยู่พี่น้องซ้ำนี่แหละพอใส่อยู่พอเห็ดเกษตรเนาะเห็ดสวนแล้วล่าสุดนะโซล่าเซลล์เหลือแค่2แผ่นนะจ๊ะล่าสุดแค่2แผ่นจ้าโอ้ยแมนเด